การมีอะไรพิเศษไหมเกี่ยวกับตรงนี้เอาไอเจลแองโชวีแล้วก็ใส่เป็นโจวันอ่ะใส่ซอสเสร็จแล้วยก เด็กกินอะไรตัว สั่งซุปไปแล้วก็ซุป ปกติร้องเพลงอะไรก่อนนอนกล่อมเพลงอะไรดูกางกีเนี่ยตีหนวด นี่หัวเนาะกล่อมเบาๆเขาไปตีตัวเองด้วยเด็กต้องกล่อมเบาปังได้ตีแรมคนนี้ทันใหญ่นึกว่าอะไรเป็นตีนึกว่าอะไรเป็นตี